เบย์กำลังจัดศพอยู่มีอาลีเนี่ยอะไรคนที่จัดการกับศพนบีมีซอฮาบะห์กลุ่มหนึ่งรวมตัวกันที่ซากีฟะที่บันิสัยดะใช่ไหมสัยดะรวมตัวกันเลือกผู้นำคนใหม่ขึ้นมาในนั้นไปอยู่อบูบักรอุมัรอีกด้วยมุฮัจิรกับอันซอรกลุ่มหนึ่งก็คอสรอตเอาส์กันเลยสุดท้ายการประชุมนั้นก็ปรากฏว่าการเลือกผู้นำคนใหม่ขึ้นมาคือได้อบูบักรอันนี้ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์เกิดขึ้นการตีความตามประวัติศาสตร์ต่อกลุ่มหนึ่งตีความว่าเหตุการณ์เนี่ยการกระทำอย่างเงี้ยซอฮาบะห์ที่ประชุมที่สกีฟะตะเกียงไม่มีความบริสุทธิ์ใจต่อท่านนบีเหตุผลก็คือ1ศพนบียังไม่ได้ถูกฝังเลยคุณกำลังแย่งชิงตำแหน่งคอลิฟะห์ครับตำแหน่งผู้นำแล้วอันที่2ถ้าคุณมีความจริงใจต่อรัฐอิสลามทำไมไม่ประชุมกันที่มัสยิดนบีเพราะกิจการทุกอย่างประชุมที่มัสยิดนบีก่อนหน้านี้นบีประชุมทั้งหมดการงานของรัฐะจะประชุมที่มัสยิดนบีถ้าคุณจริงใจทำไมไม่อันการตีความก็ใช่ก็เราสักก็อุลามะทุกคนเป็นผู้รับมรดกของนบีท่านนั้นอุลามะทั้งหมดนะก็ใช่ซอฮาบะห์ทั้งหมดแต่ผมกำลังจะบอกว่าเนี่ยเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์มันเกิดอย่างนี้ข้อเท็จจริงแล้วก็การตีความถามว่าทางบ้านเราจะตอบยังไงสินะจะตอบยังไงแล้วอีกคำถามหนึ่งว่ารู้มั้ยบอกว่านบีเสียชีวิตนบีไม่ได้แต่งตั้งใครเลยเป็นผู้นำเป็นคอลิฟะห์หลังจากท่านใช่ไหมกลุ่มนี้อันนี้ที่ปรากฏข้อตีความแล้วว่านบีเนี่ยไม่ได้เป็นข้อตีความนะบางคนก็บอกว่านบีแต่งตั้งแล้วก็แล้วแต่ตีความว่านบีไม่แต่งตั้งผู้ใดเลยจะเป็นคอลิฟะห์หลังจากที่นบีเสียชีวิตแต่อยู่ๆนั้นอบูบักรก่อนท่านอบูบักรจะเสียชีวิตอบูบักรก็แต่งตั้งใครนะแต่งตั้งอุมัรใช่ไหมแต่งตั้งใช่ไหมใช้อุสยะใช่ไหมอุสยะเดี๋ยวเป็นลักษณ์อักษรด้วยอุสยะอุมัรแล้วเขาต้องเป็นคอลิฟะห์นั่นแสดงว่าการตีความต่อว่านี่ข้อเท็จจริงประวัติศาสตร์ว่าอุมัรน่ะอบูบักรน่ะก่อนจะเสียชีวิตอุมัรเลยได้เขียนพินัยกรรมแต่งตั้งให้อบูบักรเป็นคอลิฟะห์คนต่อไปนี่ข้อเท็จจริงประวัติศาสตร์พอตีความประวัติศาสตร์แต่ว่าเนี่ยนบีไม่ได้ทำอบูบักรทำแสดงว่าอบูบักรเป็นผู้ที่อุตริไหมไม่ปฏิบัติตามนบีใช่ไหมอะไรทั้งนั้นนี่การตีความข้อเท็จจริงประวัติศาสตร์เนี่ยเนื่องจากเรามีเวลาสั้นนะครับอันนี้คือคอลิฟะห์รอชิดีนต่อมาเป็นเนื้อหาต่อมาเรื่องของอุมัยยะห์ก็เราทราบว่าอุมัยยะห์มันมี2ส่วนใช่ไหมอุมัยยะห์ที่สงครามที่ชามแล้วก็อุมัยยะห์ในสงครามที่สเปนอันนี้เราไม่ได้วิเคราะห์เรื่องสเปนในสมัยการปกครองสเปนกับสมัยปกครองกับอับบาซียะห์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะต่อมาเรื่องของในราสูลเขาเขียนว่าอับบาซีเนี่ยมี2ช่วงใหญ่ๆก็คือเบอร์ดานะในเบอร์ดาเนี่ยมันจะมี4ช่วงใหญ่ๆไม่รู้ว่าเราเคยศึกษามาไหมช่วงหนึ่งก็เป็นช่วงที่พวกเติร์กเรื่องอำนาจอันที่2พวกบวยฮิกมาเรื่องอำนาจคอลิฟะห์แค่เป็นตัวตนเป็นตัวเขาเรียกอะไรปกครองแค่บักดาดเท่านั้นเองแต่อาณาจักรทั้งหมดที่ถูกครอบครองโดยราชวงศ์บุยซึ่งเป็นชีอะห์ต่อมาก็ซัลจุกสามารถเรื่องอำนาจมาซัลจุกเข้ามาตีแตกบุยแล้วก็สามารถซัลจุกเข้ามาครองอำนาจแต่ว่าอับบาซียังเป็นคอลิฟะห์อับบาซีต่อมาก็ช่วงฟื้นฟูนะครับช่วงที่อาหรับเข้ามาใหม่จะฟื้นฟูใหม่พออาหรับเข้ามาปั๊บพวกมองโกลเข้ามานะก็ตีบาดาดแตกบาดาดก็ย้ายเมืองหลวงไปอยู่ที่ไคโรปูลากูเข้ามาใช่ไหมจำได้ป่ะตีแตกแล้วก็เบอร์ดาดก็ย้าย
เมืองหลวงก็อยู่ที่คาร์อยู่ภายใต้ของราชวงศ์แมมลูกก็เกิดเป็นอับบาซียะยุคที่2อยู่ที่แมมลูกเรื่องอำนาจที่แมมลูกเนี่ยต่อมาก็อุสมานียะเข้ามาอุสมานียะในช่วงต้นน่ะก็เป็นราชวงศ์ธรรมดาพอสมัยเยรูซาเล็มก็ไปตีอียิปต์แล้วก็เอาตำแหน่งคาลิฟะห์จากอียิปต์เข้ามาอยู่ที่อิสตันบูลก็เป็นคาลิฟะห์อิสลามะอยู่ที่อุสมานียะในสมัยเยรูซาเล็มในปีเนี้ย1517แล้วอุสมานียะเนี่ยถึงแม้ว่าเกิด12อีกแต่ว่าความเป็นคาลิฟะห์ของท่านน่ะเกิดขึ้นในปี1517ในสมัยเยรูซาเล็มครับโอเคข้อมูลและประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเหมือนกันแหล่งข้อมูลประวัติศาสตร์ของอิสลามนะจะมีแหล่งมัสอดีอัสลียะกับตักมีลียะนะแหล่งข้อมูลประวัติศาสตร์อิสลามนะฮะก็ประวัติศาสตร์ทั่วไปก็จะมีเนี่ยแต่คุณมามูลูนี่พยายามเข้าๆนะมีตะบะกอแหล่งข้อมูลมันมีตารอจุมนะตำราประเภทตารอจุมตัวอย่างตารอจุมก่อนฟังกันมันมีประเภทอันซอกุตบะอันซอนี่คืออะไรนะทราบใช่ไหมก็คืออะไรนะสายตระกูลมันมีฟุตุฮะตำราประเภทฟุตุฮะคือพูดถึงการพิชิตประเทศต่างๆในสมัยคราฟาราชิดีนคอมบาลาซิเนี่ยตำราประเภทภูมิศาสตร์มุจมุลบุลดานอัลยากุตอัลฮามาวีถ้าเราเจอในประวัติศาสตร์อิสลามเนี่ยเจอเมืองเก่าๆแล้วก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วเปิดตำราเนี่ยมันจะบอกว่าอยู่ตรงไหนมุจมุลบุลดานชื่อเก่าๆนะว่ามาอยู่ตรงไหนเนี่ยมุจมุลบุลดานมุจัมอัลบุลดานฟุตสต็อปใครเคยจีมันฟุตสต็อปอยู่ตรงไหนก็จะนี่นะตำราประเภทการเดินทางของอิบนุบัตตุตะเรานี่คือเป็นตำราของนะตำราอิสลามตำราภาษาอิสลามตำราประเภทเฉพาะเมืองนี่โอ้โหบักดาดในฐานะเป็นเมืองหลวงของอิสลามอันหนึ่งตาริคบักดาดีเนี่ย20 กว่าวอลุ่มที่ใหญ่กว่านั้นก็คือนะดิมัชความหนา80 วอลุ่มเมืองหลวงอันที่2หลังจากที่มะดีนะห์ใช่ไหมดิมัชเนี่ยเป็นเมืองหลวงที่2ของอิสลามเนี่ย80 กว่าวอลุ่มไม่น่าล่ะเขาจะทำลายมากนะเหมือนกับบัดเด็กได้แก่เขาจะทำลายมากนะไม่เหลืออะไรหลังจากมะดีนะห์ในเมืองหลวงแรกใช่ไหมเมืองหลวงที่2ก็คือดิมัชเมืองหลวงที่3คือบักดาดเมืองหลวงที่3ก็คืออิสตันบูลอิบนุชาคิร80 วอลุ่มเหล่านี้คือเป็นแหล่งข้อมูลทางประวัติศาสตร์อิสลามวรรณกรรมก็มีเยอะแยะเลยอัลกอนีวรรณกรรมการบินอมรบิครับและข้อมูลเสริมเนี่ยเราจะใช้แหล่งข้อมูลเสริมทางประวัติศาสตร์ในเมื่อเราไม่มีแหล่งข้อมูลหลักเท่านั้นเองข้อมูลเสริมทางประวัติศาสตร์เนี่ยเราจะใช้ต่อเมื่อเรามีข้อมูลแหล่งข้อมูลหลักถ้าไม่ปรากฏในข้อมูลหลักเราก็จะใช้แหล่งข้อมูลเสริมวิธีการก็เหมือนกันนะอิสลามอัลกุรอานวิธีการเครื่องมือในการตรวจสอบประวัติศาสตร์ก็มี3เครื่องมือนี้ที่สำคัญนะที่ผมได้เล่าแล้วก็วิธีการวิพากษ์ก็ยากเหมือนกันวิธีการวิพากษ์ทางประวัติศาสตร์โดยเฉพาะอย่างนี้ประวัติศาสตร์คอลาฟอร์รอชิดีเนี่ยมันมีสำนักคิด2สำนักคิดใหญ่ๆสำนักคิดอัลซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์กับสำนักคิดชีอะห์วิพากษ์ประวัติศาสตร์เนี่ยที่ยากที่สุดก็คือการวิพากษ์แนวคิดของผู้เขียนบางครั้งเราเจอหนังสือเล่มหนึ่งนะครับเจอหนังสือเล่มหนึ่งสิ่งแรกเลยต้องรู้เลยว่าคนนี้ผู้เขียนเนี่ยเขาสังกัดสำนักไหนมีอากีดะห์อย่างไรในการวิพากษ์ประวัติศาสตร์นะมีอากีดะห์อย่างไรนะแน่นอนคือประวัติศาสตร์ที่ภาษาประวัติศาสตร์ไทยทุกที่เขียนด้วยคนพม่าเนี่ยไม่เหมือนกับคนแท้
ประวัติศาสตร์ไทยที่เขียนโดยคนพม่าเนี่ยเกี่ยวกับการอะไรนะการแต่งกรุงศรีอยุธยาเนี่ยโอ้สนุกอีกแล้วเนี่ยถ้าคนไทยเขียนเรื่องราวของพม่านี่ก็อีกแบบหนึ่งก็เหมือนกันประวัติศาสตร์อิสลามเหมือนกันเลยธรรมชาติของประวัติศาสตร์อิสลามนะครับคือเราต้องรู้ว่าผู้เขียนเป็นสังกัดสำนักไหนก็เขาว่าวิพากษ์ประวัติศาสตร์การตีความประวัติศาสตร์นี่สำคัญมากๆที่อาจารย์บอกตะกี้ว่าเนื้อหาเดียวกันข้อเท็จจริงเดียวกันแต่ว่าการตีความต่างกันตะกี้เหมือนนบีเสียชีวิตอย่างเงี้ยการตีความอย่างเงี้ยถ้าเราไม่เบื้องหลังถ้าเราไม่มีข้อมูลเนี่ยเราจะค่อยเขวในการตีความดังนั้นการตีความประวัติศาสตร์อิสลามเนี่ยอุลามะได้กำหนดขอบเขตหนึ่งอุลามะอิสลามเนี่ยได้กำหนดการขอบเขตในการตีความประวัติศาสตร์หนึ่งจะต้องตีความตามอะกีดะห์อิสลามอียะห์เป็นหลักอันที่สองก็คือตีความในทางที่เป็นอุทาหรณ์เป็นอิบเราะห์การเรียนประวัติศาสตร์เพื่ออุทาหรณ์ไม่ใช่ไปโจมตีเพื่อที่จะตำหนิติเตียนไม่ใช่ไปแก้แค้นคนที่อดีตไม่ใช่บางครั้งเราตีความประวัติศาสตร์ในเชิงแก้แค้นแก่คนในอดีตไม่ใช่แต่ตีความประวัติศาสตร์ในเชิงอิบเราะห์บางครั้งตีความเกลียดชังคนในอดีตเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แปลกโดยเฉพาะอย่างกลุ่มชีอะห์เนี่ยเกลียดแค้นจนกระทั่งว่ามันแปลกที่ไม่รู้จะบอกไงนะในสุนนะวัลญะมาอะห์เนี่ยจะมีวิธีการตีความถึงแม้ว่าบางครั้งผิดพลาดเกิดขึ้นในอดีตแต่เราไม่ใช่ว่าจะโจมตีผู้ที่กระทำในอดีตแต่ว่าเราเรียนเพื่อเป็นอิบเราะห์เป็นอุทาหรณ์เป็นบทเรียนไม่ใช่เพื่อจะโจมตีการเข้ากับอัลเลาะห์เป็นเรื่องของอัลเลาะห์กับเขาไม่ใช่หน้าที่ของเราอย่าไปหุกมเขาเลยเพราะเขากับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเราไม่ได้เกิดในสมัยนั้นเราก็ไม่รู้เขาทำเพราะอะไรเบื้องหลังเพราะอะไรเราไม่ทราบเบื้องหลังเพราะอะไรไม่ทราบดังนั้นเราไม่ควรจะตีความในเชิงแก้แค้นหรือว่าตำหนิเชิงให้ร้ายแก่คนในอดีตแต่ว่าตีความในเชิงอิบเราะห์เป็นอุทาหรณ์เรื่องเขากับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรื่องเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราเราไม่ใช่ผู้ตักกีรผู้ให้หุกมนะต้องมีการสมดุลกันนะฮะประหยัดตะวาสุนในการตีความมีสุมูลิยะห์มีความครอบคลุมรอบด้านมีความสุมูลิยะห์ในการตีความประวัติศาสตร์แล้วก็มีความเป็นบางครั้งบริบทต่างกัน